อ้ยอิดมันแบบเนี่ยอีกทีเร็วช่วยด้วยตีวงกว้างไม่ได้อะเนี่ยเต็มขาเลยเนี่ยเจาะเกาะมากเลยเนี่ยโคตรเจาะเกาะเลยขนาดสายแล้วก็ยังไหลได้เลยชี้สิชี้เนี่ยเป็นไงบ้างวันนี้ขี่จักรยานเป็นไงคิดว่าสนุกไหมมาเนี่ยรองเท้าก็แทบจะหักหรือว่าโอเคไหมล่ะหมายถึงว่าขี่ได้แล้วโอเคไหมล่ะเฉยๆอย่างเราก็ได้เล่นเกมแล้วเอาเหรอแทนที่จะบอกว่าโหขอบคุณคุณพ่อที่แบบว่ามาช่วยสอนจนหนูแบบขี่จักรยานเป็นได้ฮะว่าไงดีใจไหมที่ขี่ได้ละเฉยๆสู้ไหมชู2 นิ้วไม่สู้ มองกล้องดิไหวไหมไม่ไหวโอเค